ท่อนไม้ที่ลอยออกไปได้ถึงทะเลสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำคงคาแห่งหนึ่งพระผู้มีพระภาคได้ทอดพระเนตรเห็นท่อนไม้ใหญ่ท่อนหนึ่งอันกระแสน้ำพัดลอยมาริมฝั่งแม่น้ำคงคาแล้วตรัสถามภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายท่านทั้งหลายเห็นหรือไม่ท่อนไม้ใหญ่โน้นอันกระแสน้ำพัดลอยมาในแม่น้ำคงคาเห็นพระเจ้าข้าภิกขุทั้งหลายถ้าท่อนไม้จะไม่เข้ามาใกล้ฝั่งนี้หรือฝั่งโน้นจักไม่จมเสียในท่ามกลางจักไม่เกยบกไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับเอาไว้ไม่ถูกเกลียวน้ำวนไว้จักไม่เน่าในภายในภิกขุทั้งหลายด้วยประการดังกล่าวมานี้แลท่อนไม้นั้นจักลอยไหลเลื่อนไปสู่สมุทรได้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่ากระแสน้ำแห่งแม่น้ำคงคาลุ่มลาดไหลไปสู่สมุทรฉันใดภิกขุทั้งหลายถ้าท่านทั้งหลายจะไม่แวะเข้าฝั่งข้างนี้หรือฝั่งข้างโน้นไม่จมลงในท่ามกลางไม่เกยบกไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับไว้ไม่ถูกเกลียวน้ำวนไว้จักไม่เป็นผู้เสียในภายในไซร้ด้วยประการดังกล่าวมานี้ท่านทั้งหลายจักโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่นิพพานข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าสัมมาทิฏฐิย่อมโน้มน้อมเอียงโอนไปสู่นิพพานก็ฉันนั้นเหมือนกันเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญฝั่งนี้ได้แก่อะไรฝั่งโน้นได้แก่อะไรการจมลงในท่ามกลางได้แก่อะไรการเกยบนบกได้แก่อะไรมนุษย์ผู้จับคืออะไรอมนุษย์ผู้จับคืออะไรเกลียวน้ำวนไว้คืออะไรความเป็นของเน่าในภายในคืออะไรพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกขุคำว่าฝั่งนี้เป็นชื่อแห่งอายตนะภายในหกคำว่าฝั่งโน้นเป็นชื่อแห่งอายตนะภายนอกหกคำว่าจมในท่ามกลางเป็นชื่อแห่งนันทิราคะคำว่าเกยบกเป็นชื่อแห่งอัศมิมานะคำว่าถูกมนุษย์จับไว้ได้แก่ภิกขุในกรณีนี้เป็นผู้คลุกคลีเพลิดเพลินโศกเศร้าอยู่กับพวกคฤหัสถ์เมื่อเขาสุขก็สุขด้วยเมื่อเขาทุกข์ก็ทุกข์ด้วยย่อมถึงการประกอบตนในกิจการอันบังเกิดขึ้นแล้วของเขาภิกขุนี้เรียกว่าถูกมนุษย์ผู้จับคำว่าถูกอมนุษย์จับไว้ได้แก่ภิกขุบางรูปในกรณีนี้ย่อมประพฤติพรหมจรรย์ปรารถนาเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่งว่าด้วยศีลด้วยวัดด้วยตบะหรือด้วยพรหมจรรย์นี้เราจักได้เป็นเทวดาหรือเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งภิกขุนี้เรียกว่าถูกอมนุษย์จับไว้ภิกขุคำว่าถูกเกลียวน้ำวนไว้เป็นชื่อแห่งกามคุณห้าภิกขุความเป็นของเน่าในภายในเป็นไฉนภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ทุศีลมีธรรมอันลามกไม่สะอาดมีความประพฤติน่ารังเกียจมีการงานปกปิดไว้ไม่เป็นสมณะก็ปฏิญาณว่าเป็นสมณะไม่เป็นพรหมจารีก็ปฏิญาณว่าเป็นพรหมจารีเป็นผู้เน่าในภายในมีใจชุ่มด้วยกามเป็นดุจขยะมูลฝอยภิกขุนี้เรียกว่าความเป็นผู้เน่าในภายในเครื่องกีดขวางการละสัญโยชน์ภิกขุทั้งหลายภิกขุชอบคลุกคลีด้วยหมู่ยินดีการคลุกคลีด้วยหมู่ประกอบความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่ชอบคณะยินดีคณะประกอบความยินดีในคณะจักเป็นผู้อยู่รูปเดียวยินดียิ่งในวิเวกข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อไม่อยู่รูปเดียวยินดียิ่งในวิเวกจักถือนิมิตแห่งจิตข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อไม่ถือนิมิตแห่งจิตจักกระทำสัมมาทิฏฐิให้สมบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ไม่กระทำสัมมาทิฏฐิให้สมบูรณ์แล้วจักกระทำสัมมาสมาธิให้สมบูรณ์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ไม่กระทำสัมมาสมาธิให้สมบูรณ์แล้ว
จักละสังโยชน์ข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ไม่ละสังโยชน์แล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานข้อนี้ไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ภิกขุทั้งหลายภิกขุไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ประกอบความยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่ไม่ชอบคณะไม่ยินดีคณะไม่ประกอบความยินดีคณะจักเป็นผู้อยู่รูปเดียวยินดียิ่งในวิเวกข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อเป็นผู้อยู่รูปเดียวยินดียิ่งในวิเวกจักถือนิมิตแห่งจิตข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้เมื่อถือนิมิตแห่งจิตจักกระทำสัมมาทิฏฐิให้สมบูรณ์ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้กระทำสัมมาทิฏฐิให้สมบูรณ์แล้วจักกระทำสัมมาสมาธิให้สมบูรณ์ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้กระทำสัมมาสมาธิให้สมบูรณ์แล้วจักละสังโยชน์ข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ละสังโยชน์ได้แล้วจักกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพานข้อนี้ย่อมเป็นฐานะที่จะมีได้ไม่มีผู้อยากไม่มีผู้ยึดมั่นภิกขุทั้งหลายอาหารสี่เหล่านี้ย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิดอาหารสี่เป็นไฉนคือกวลีการาหารหยาบหรือละเอียดผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารอาหารสี่เหล่านี้แลย่อมเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของหมู่สัตว์ผู้เกิดมาแล้วหรือเพื่ออนุเคราะห์หมู่สัตว์ผู้แสวงหาที่เกิดเมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วท่านพระโมริยะภักขุณะได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกินวิญญาณอาหารพระผู้มีพระภาคตรัสว่าตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่ากลืนกินถ้าเรากล่าวว่ากลืนกินควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมกลืนกินแต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่ออะไรหนออันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าวิญญาณอาหารย่อมมีเพื่อความบังเกิดในภพใหม่ต่อไปเมื่อวิญญาณอาหารนั้นเกิดมีแล้วจึงมีสลายตนะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้องตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมถูกต้องถ้าเรากล่าวว่าย่อมถูกต้องควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถูกต้องแต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดพึงถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีผัสสะอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์ตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ถ้าเรากล่าวว่าย่อมเสวยอารมณ์ควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมเสวยอารมณ์แต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีเวทนาอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมทะเยอทะยานตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมทะเยอทะยานถ้าเรากล่าวว่าย่อมทะเยอทะยานควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมทะเยอทะยานแต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้า
เพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีตัณหาอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถือมั่นตั้งปัญหายังไม่ถูกเรามิได้กล่าวว่าย่อมถือมั่นถ้าเราพึงกล่าวว่าย่อมถือมั่นควรตั้งปัญหาในข้อนั้นได้ว่าพระพุทธเจ้าข้าใครหนอย่อมถือมั่นแต่เรามิได้กล่าวอย่างนั้นผู้ใดถามเราผู้มิได้กล่าวอย่างนั้นอย่างนี้ว่าพระพุทธเจ้าข้าเพราะอะไรเป็นปัจจัยหนอจึงมีอุปาทานอันนี้ควรเป็นปัญหาควรชี้แจงให้กระจ่างในปัญหานั้นว่าเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทานเพราะอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ภคุณะก็เพราะบ่อเกิดแห่งผัสสะทั้งหกดับด้วยการสำรอกโดยไม่เหลือผัสสะจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับตัณหาจึงดับเพราะตัณหาดับอุปาทานจึงดับเพราะอุปาทานดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้วิธีวัดความก้าวหน้าของการปฏิบัติความสามารถในการทิ้งอารมณ์ได้เร็วอานนท์ก็การเจริญอินทรีย์อันไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะเป็นอย่างไรอานนท์ภิกขุในธรรมวินัยนี้เกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นเพราะเห็นรูปด้วยจักษุเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขาเธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือนอย่างบุรุษมีตาดีกระพริบตาฉะนั้นอุเบกขาย่อมดำรงมั่นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในรูปที่รู้ได้ด้วยจักษุอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกขุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นเพราะได้ยินเสียงด้วยโสตะเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขาเธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือนอย่างบุรุษมีกำลังดีดนิ้วมือโดยไม่ลำบากฉะนั้นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในเสียงที่รู้ได้ด้วยโสตะอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกขุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจเพราะดมกลิ่นด้วยฆานะเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้น
ยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขา เธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือนอย่างหยาดน้ำกลิ้งไปบนใบบัวย่อมไม่ติดในที่ที่กลิ้งไปสักน้อยหนึ่งฉะนั้นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในกลิ่นที่รู้ได้ด้วยฆานะอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกขุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจเพราะลิ้มรสด้วยชิวหาเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขาเธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือนอย่างบุรุษมีกำลังตะล่อมก้อนเขละไว้ตรงปลายลิ้นแล้วถมไปโดยไม่ลำบากฉะนั้นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในรสที่รู้ได้ด้วยชิวหาอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกขุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจเพราะถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายะเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขาเธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากเหมือนอย่างบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คู้หรือคู้แขนที่เหยียดโดยไม่ลำบากฉะนั้นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในโผฏฐัพพะที่รู้ได้ด้วยกายะอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์ประการอื่นยังมีอีกภิกขุเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจเพราะรู้ธรรมด้วยมนะเธอรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราเกิดความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจขึ้นแล้วเช่นนี้ก็สิ่งนั้นแลเป็นสังคตะหยาบอาศัยการเกิดขึ้นยังมีสิ่งที่ละเอียดประณีตนั่นคืออุเบกขาเธอจึงดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วนั้นเสียอุเบกขาจึงดำรงมั่นอานนท์ภิกขุรูปใดรูปหนึ่งดับความชอบใจความไม่ชอบใจทั้งความชอบใจและไม่ชอบใจอันเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ได้เร็วพลันทันทีโดยไม่ลำบากอย่างนี้เหมือนบุรุษมีกำลังหยดหยาดน้ำ2 หรือ 3หยาดลงในกระทะเหล็กที่ร้อนจัดตลอดวันความหยดลงแห่งหยาดน้ำยังช้าทันทีนั้นหยาดน้ำนั้นจะถึงความสิ้นไปแห้งไปเร็วทีเดียวฉะนั้นอานนท์นี้เราเรียกว่าการเจริญอินทรีย์ในธรรมที่รู้ได้ด้วยมนะอย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะอานนท์อย่างนี้แลเป็นการเจริญอินทรีย์อย่างไม่มีวิธีอื่นยิ่งกว่าในวินัยของพระอริยะความสามารถในการละภิกขุทั้งหลายสัญญา7ประการนี้อันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มาก
อย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด7ประการเป็นไฉนคืออสุภสัญญามรณสัญญาอาหาเรปฏิกูลสัญญาสัพพะโลเกอนะพิรตะสัญญาอนิจจสัญญาอนิจเจทุกขสัญญาทุกเขอนัตตสัญญาภิกขุทั้งหลายก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าอสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากการร่วมเมถุนธรรมไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรมอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปในการร่วมเมถุนธรรมหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอสุภสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มีผลแห่งภาวนาของเราไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอสุภสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากการร่วมเมถุนธรรมไม่ยื่นไปรับการร่วมเมถุนธรรมอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอสุภสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นย่อมเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอสุภสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอสุภสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายมรณสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากการรักชีวิตไม่ยื่นไปรับความรักชีวิตอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยมรณสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปในความรักชีวิตหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่ามรณสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยมรณสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไม่หวนกลับงอกลับถอยกลับจากการรักชีวิตไม่ยื่นไปรับความรักชีวิตอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่ามรณสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในมรณสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่ามรณสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว
ย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากตัณหาในรสไม่ยื่นไปรับตัณหาในรสอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปในตัณหาในรสหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไสภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราไม่ได้เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายก็ถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอาหาเรปฏิกูลสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากตัณหาในรสไม่ยื่นไปรับตัณหาในรสอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไสภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอาหาเรปฏิกูลสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอาหาเรปฏิกูลสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากความวิจิตรแห่งโลกไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลกอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันไม่อบรมแล้วด้วยสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปในความวิจิตรแห่งโลกหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไสภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายถ้าหากว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับจากความวิจิตรแห่งโลกไม่ยื่นไปรับความวิจิตรแห่งโลกอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไสภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในสัพพะโลเกอนะภิรตะสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิ
ภิกขุทั้งหลายสัพพะโลเกอนะภิรตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับไม่ยื่นไปรับในลาภสักการะและความสรรเสริญอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่เปรียบเหมือนขนไก่หรือเส้นเอ็นที่เขาใส่ลงในไฟย่อมหดงอเข้าหากันไม่คลี่ออกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมไหลไปในลาภสักการะและความสรรเสริญหรือความเป็นของไม่ปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจจสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายของเราไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจจสัญญาอยู่โดยมากจิตย่อมหวนกลับงอกลับถอยกลับไม่ยื่นไปรับลาภสักการะและความสรรเสริญอุเบกขาหรือความเป็นของปฏิกูลย่อมตั้งอยู่ไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจจสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจจสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจจสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาคือความสำคัญเป็นภัยอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาทในการไม่ประกอบความเพียรในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏเปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้นภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาทในการไม่ประกอบความเพียรในการไม่พิจารณาย่อมไม่ปรากฏเปรียบเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมไม่ปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้นภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจเจทุกขสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในอนิจเจทุกขสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายก็ถ้าว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยอนิจเจทุกขสัญญาอยู่โดยมากพยสัญญาอย่างแรงกล้าในความเฉื่อยชาในความเกียจคร้านในความท้อถอยในความประมาทในการไม่ประกอบความเพียรในการไม่พิจารณาย่อมปรากฏเหมือนความสำคัญว่าเป็นภัยย่อมปรากฏในเมื่อเพชฌฆาตเงื้อดาบขึ้นฉะนั้นไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าอนิจเจทุกขสัญญาอันเราเจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นเบื้องปลายของเรามีอยู่ผลแห่งภาวนาของเราถึงที่แล้วเพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงเป็นผู้รู้ทั่วถึง
ในอนิจเจทุกขสัญญานั้นข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายอนิจเจทุกขสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ก็ข้อที่กล่าวดังนี้ว่าภิกขุทั้งหลายทุกเขอนัตตสัญญาอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากยังลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยอะไรภิกขุทั้งหลายเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมากย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเราและมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ก้าวล่วงกิเลส3ประการสงบระงับหลุดพ้นได้เป็นอย่างดีภิกขุทั้งหลายถ้าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมากใจย่อมไม่ปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเราและมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกไม่ก้าวล่วงกิเลส3ประการไม่สงบระงับยังไม่หลุดพ้นด้วยดีไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าทุกเขอนัตตสัญญาอันเราไม่เจริญแล้วคุณวิเศษทั้งเบื้องต้นและเบื้องปลายของเราก็ไม่มีผลแห่งภาวนาของเรายังไม่ถึงที่เพราะฉะนั้นภิกขุนั้นจึงต้องเป็นผู้รู้ทั่วถึงในทุกเขอนัตตสัญญานั้นภิกขุทั้งหลายก็เท่าว่าเมื่อภิกขุมีใจอันอบรมแล้วด้วยทุกเขอนัตตสัญญาอยู่โดยมากย่อมมีใจปราศจากทิฏฐิว่าเราตัณหาว่าของเราและมานะทั้งในร่างกายที่มีใจครองนี้และสัพพนิมิตในภายนอกเสียได้ก้าวล่วงกิเลส3ประการสงบระงับหลุดพ้นได้เป็นอย่างดีไซร้ภิกขุพึงทราบข้อนั้นดังนี้ว่าทุกเขอนัตตสัญญาอันเราเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุดเรากล่าวแล้วเพราะอาศัยข้อนี้ภิกขุทั้งหลายสัญญา7ประการนี้แลอันภิกขุเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วย่อมมีผลมากมีอานิสงส์มากอย่างลงสู่อมตะมีอมตะเป็นที่สุด